ทำอะไรคะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Run Loop and Journey Vlog ที่นี่คือบันทึกเรื่องราวเล็กๆของผม และลูกสาวของผม น้องรันรู้กับครอบครัวของเรานะครับ โอเค เรื่องราวเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆครับ ในคลิปนี้เป็นทริปพักผ่อนสั้นๆของครอบครัวเราที่พัทยา 4 วัน 3 คืนครับ ครั้งนี้เราเลือกพักกันที่ โรงแรมอามารีพัทยา เราออกเดินทางกันแต่เช้า ตั้งใจจะพาน้องรันรู้ไปแวะที่อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศ หรือ Space Experience ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา ก่อนจะปิดปรับปรุง และจะกลับมาเปิดอีกครั้งในปีหน้านะครับ ตรงนี้เด็กๆจะได้สนุกไปกับดวงดาว จักรวาล และเทคโนโลยีอวกาศต่างๆรันรู้น่าจะชอบมากเลย ว้าวมีดาวเต็มเลย ต้องบอกเลยว่าที่นี่สนุกมากครับ มีกิจกรรมให้ทดลองเยอะแยะไปหมด ปีหน้าถ้าเปิดอีกครั้ง แนะนำให้พาเด็กๆมากันได้เลยนะครับ ถึงพัทยาแล้ว เย้ หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าต่อไปที่พัทยา ครั้งนี้เราพักกันที่โรงแรมอมรี เพราะเราเช็คพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันแล้ว มีโอกาสเจอฝนตกครับ เราเลยมองหาที่พักที่มีกิจกรรมสำหรับครอบครัวแบบครบๆโรงแรมอมรีพัทยานี่แหละครับ ตอบโจทย์มากจริงๆ ทั้งสวนน้ำขนาดใหญ่ มีสไลเดอร์หลายแบบ Kids Club ก็มีกิจกรรมสำหรับเด็กๆทั้งวัน เรียกได้ว่าเล่นกันจนไม่อยากออกไปไหนเลยครับ พ่อจ๋าหนูอยากไปได้สไลเดอร์อันใหญ่เบิ่ม พูดถึงพัทยานะครับ แม้ชายหาดอาจไม่สวย ไม่เงียบสงบเหมือนหาดอื่นๆในไทย แต่ก็มีเสน่ห์ในแบบของมันเองครับ เมืองนี้เต็มไปด้วยสีสัน ร้านอาหารหลากหลาย ตั้งแต่ร้านสตรีทฟู้ดไปจนถึงร้านอาหารบรรยากาศดีๆ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็มีให้เลือกมากมาย ทั้งสวนสนุก สวนน้ำ พิพิธภัณฑ์ หรือแหล่งช้อปปิ้งต่างๆ ครอบครัวผมนะครับ ก็มาพัทยาบ่อยๆ แต่ทุกครั้งที่นี่ก็มีอะไรใหม่ๆ ให้เราพบเจอได้เสมอ บางครั้งการไปสถานที่เดิมๆ แต่ก็ได้ประสบการณ์ที่ต่างกันออกไป ในครั้งนี้ผมได้ใช้เวลาในโรงแรมมากกว่าทุกครั้ง เพราะหลายช่วงฝนตกหนัก แต่ก็ได้เห็นความสนุกในอีกมุมหนึ่งของผู้คนมากมายเช่นกันนะครับ ๆ พ่อจ๋าทำไมดวงอาทิตย์มันใหญ่จังเลยคะ ก็เพราะมันกำลังจะตกดินไงลูก แสงมันเลยดูใหญ่ แล้วก็สวยแบบนี้แหละ มันเหมือนส้มยูกใหญ่เลย แล้วเวลามันตกน้ำทะเลมันจะร้อนไหมคะ ไม่ร้อนหรอกลูก มันแค่ดูจมลงไป แต่จริงๆมันอยู่ที่เดิมนะคะ งั้นพรุ่งนี้เรารู้มาดูดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าหน้าโรงแรมนะคะ ดูอาทิตย์ขึ้น ไว้ไปดูที่หัวหินกันนะคะ แล้วหนูก็จะได้เรียนรู้เรื่องทิศด้วย ค่ะ สำหรับครอบครัวเรา พัทยาก็ยังเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุข ช่วงเวลาเล็กๆเหล่านี้ แม้จะสั้น แต่ก็เป็นความทรงจำดีๆ ที่อยากเก็บไว้ตลอดไป และหวังว่าทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้ จะได้ยิ้มไปพร้อมๆกับเรานะครับ เช้านี้เรามุ่งหน้าสู่พัทยาครับ ออกจากบ้านกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดี ประมาณ 7 โมงพอดี เราแวะเติมพลังกันด้วยกาแฟสดเย็นๆสักแก้ว กับขนมปังนุ่มๆรองท้องเล็กน้อย ก่อนจะเริ่มทริปเล็กๆของเรากันนะครับลันรู้จำได้ไหมลูก เนี่ยพ่อขับรถไปโรงเรียนหนูทางนี้ทุกเช้าเลย วันนี้หนูกำลังไปโรงเรียนหรือเปล่านี่ จำได้ค่ะ แต่วันนี้หนูจะไปพัทยานะพ่ออยากไปส่งหนูที่โรงเรียนนะ ไม่ลืมจ้า วันนี้พ่อจะพาหนูไปพิพิธภัณฑ์อวกาศไงล่ะ เย่หนูอยากเห็นยานอวกาศแล้ว เราเลือกใช้ทางพิเศษสีลัดขึ้นที่ด่านยมราช ก่อนต่อเข้ามอเตอร์เวย์สาย 7 ยิงยาวๆ ขับเรื่อยๆ วิวสองข้างทางนั้นค่อยๆ เปลี่ยนจากตึกสูงในกรุงเทพไปเป็นบ้านเรือน โรงงาน และพื้นที่สีเขียวของต้นไม้กับภูเขา เหมือนภาพที่ค่อยๆ ไล่จากสีเทาไปสู่สีเขียวสดใส เส้นทางที่คุ้นเคย แต่ก็ยังให้ความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ได้ขับผ่านลันรู้ชอบมองวิวภูเขาข้างทางมาตั้งแต่เด็กทำให้เธอเพลิดเพลินทุกครั้งที่เห็น พ่อจ๋าดูสิเหมือนภูเขาใส่หมวกเมฆเลยค่ะ จริงด้วยลูก น่ารักดีนะ เหมือนภูเขากำลังหลับเลยละถนนวันนี้โล่งรถไม่เยอะครับ บรรยากาศเหมือนวันเดินทางสบายๆและตลอดเส้นทางที่มอเตอร์เวย์ยังมีจุดพักรถเป็นระยะให้ไว้ยืดเส้นยืดสาย
ยิ่งทำให้การขับไปพัทยาครั้งนี้รู้สึกชิลและผ่อนคลายมากๆและทุกหลักกิโลเมตรที่ได้ขับผ่านก็เหมือนค่อยๆพาเราไปใกล้ทะเลมากยิ่งขึ้นทริปนี้ไม่ได้แค่พาเราไปจากกรุงเทพสู่พัทยาแต่ยังพาเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตลอดเส้นทางมาถึงแล้วนะครับอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศหรือ Space Inspirium ที่นี่เป็นสถานที่ที่ทำให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้สนุกกับวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกัน Space Inspirium อยู่ภายใต้การดูแลของ JISDA หรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศซึ่งสร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาเพื่อรวบรวมเรื่องราวสนุกๆในอวกาศการสำรวจอวกาศและการนำข้อมูลภูมิสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงนะครับค่าบัตรก็ไม่แพงคุ้มค่ามากๆด้านใน Space Inspirium จะแบ่งออกเป็น 25 โซนเลยเริ่มตั้งแต่การทำความรู้จักกับจุดกำเนิดของโลกวิวัฒนาการของจักรวาลเทคโนโลยีสำรวจโลกและอวกาศการออกไปสู่อวกาศเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศการระบุตำแหน่งผ่านดาวเทียมไปจนถึงโมดูลห้องทดลองอวกาศจากประเทศญี่ปุ่นก่อนเข้าไปด้านในก็มีนิทรรศการภาพเขียนและภาพถ่ายสวยๆให้เราได้ชมกันด้วยนะครับที่นี่จัดแสดงหลายโซนนะครับตั้งแต่นิทรรศการดวงดาวและจักรวาลไปจนถึงเทคโนโลยีอวกาศที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนทุกมุมถูกออกแบบให้สนุกและให้ความรู้ไปพร้อมๆกันแถมยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยครับเมื่อดูภาพสวยๆกันแล้วก็ได้เวลาสแกนข้อมือเข้างานแล้วครับตามมาเลยครับโซนแรกจัดแสดงเทคโนโลยีสำรวจโลกและอวกาศโดยจัดแสดงความรู้ด้านดาราศาสตร์ตั้งแต่สมัยโบราณจากการสังเกตปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่ส่งผลต่อสภาพอากาศซึ่งต่อมาในยุคของนักปรัชญาของกรีกเนี่ยส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและเป็นแผ่นเรียบนะครับหลังจากนั้นจึงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์เยอะมากๆมีการค้นพบทฤษฎีใหม่ๆและเริ่มออกเดินทางไปนอกโลกเป็นครั้งแรกจนเทคโนโลยีสำรวจอวกาศพัฒนาไปจนถึงยุคปัจจุบันถัดไปลันรู้ชี้ให้ดูเครื่องเล่นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือลิฟต์อวกาศซึ่งก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆลิฟต์นี้จะพาเราขึ้นโมดูลอวกาศเคลื่อนที่สูงขึ้นไปหลายร้อยกิโลเมตรผ่านชั้นบรรยากาศไปจนถึงดาวเทียมโดยจำลองผ่านกราฟิกแสงสีเสียงจัดเต็มลันรู้สนุกสุดๆไปเลย
นี่เนี่ยดีอย่าเพิ่งลงเรายังขึ้นอยู่เลย ถัดมาจากสถานีอวกาศนานาชาติตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่ระดับความสูง 500 กิโลเมตรจากพื้นโลก ดาวเทียมที่ทุกท่านเห็นด้านบนคือ TOS-2A มีน้ำหนัก105 กิโลกรัม ซึ่งเป็นดาวเทียมที่มีวิศวกรดาวเทียมไทยกว่า 20 คนร่วมออกแบบและตั้งอยู่ภายในอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีหรือในพื้นที่ ไปลูกยังมีอีกหลายด่านเลย มาดูไม่ดีต่อมาเราก็แวะ Space Cinema ทั้งครอบครัว พวกเรานั่งดูภาพยนตร์3 มิติเล่าเรื่องจักรวาลและการสำรวจอวกาศ และการสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับความรู้ด้านอวกาศ เนื้อหาสนุกเข้าใจง่ายทำให้เด็กๆอย่างรันรุเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับท้องฟ้าและดวงดาวมากขึ้นครับ ดาวเคราะห์ดวงนี้เล็กที่สุดในระบบสุริยะ มีพื้นผิวคล้ายดวงจันทร์ของโลกเรา ไม่มีบรรยากาศ ไม่มีสิ่งมีชีวิต ดาวศุกร์เป็นสถานที่ที่เหมือนนรกขนาดย่อม ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยนะ คุณพ่อครับ ทำไมดาวศุกร์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์กว่าดาวพุธถึงร้อนกว่าดาวพุธล่ะพ่อ เพราะดาวศุกร์นั้นอยู่สภาวะเรือนกระจก ความร้อนภายในดาวของมันจึงไม่ระบายออก มันจึงร้อนมากไงล่ะลูก จากจุดนี้ลูกจะเริ่มเห็นแล้วว่า โลกของเรานั้นสวยงามเพียงใด ออกมาใกล้ๆกันก็เจอ Mars Walk เครื่องเล่นจำลองแรงโน้มถ่วงแบบดาวอังคารหลันรู้ไม่พลาด เดินไปหัวล้อไป ถึงจะก้าวยากแต่ก็สนุกสุดๆไปเลย แต่หลันรู้ขอเล่นรอบเดียวพอนะครับ ข้างๆมีไจโรสโคปเครื่องหมุนจำลองสภาวะของนักบินอวกาศหลันรู้ยืนดูแล้วบอกว่าไม่เล่นดีกว่า ถ้าอยากรู้ว่าทำไมไม่กล้าเล่น ดูในคลิปนี้เลย
ตรงนี้เป็นฐานจำลองปฏิบัติการบนดวงจันทร์ Amazing Moon ทั้งครอบครัวเราตื่นเต้นกันมาก ได้เห็นห้องนักบินและสถานีอวกาศจำลองลันรู้ถึงกับพูดว่าอยากนอนที่นี่สักคืนพอรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอวกาศจริงๆเลยครับ เดินกันจนเหนื่อย เราเลยแวะ Cosmo Cafe จิบกาแฟหอม พร้อมโดนัทอร่อยๆ เป็นการเติมพลังที่ลงตัว ก่อนเราจะไปสำรวจในโซนอื่นต่อไป โซน Japan Space Pavilion แสดงความรู้เรื่องการพัฒนาอาหารญี่ปุ่นสำหรับการบริโภคในอวกาศ เราดูแล้วมานั่งคิดต่อไปว่าก็น่าจะมีต้มยำกุ้งบ้างนะ แล้วจะมีคนไทยสักคนไหมในอนาคต ที่จะมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในอวกาศบ้าง อีกมุมหนึ่งก็มีห้องเรียน 3D Printing และโซนหุ่นยนต์ลันรู้อยากลองประดิษฐ์แต่วันนี้คนเยอะมากๆเลยต้องขอผ่านไปก่อน แต่ก็ยังตื่นตาตื่นใจกับหุ่นยนต์รูปร่างแปลกๆโดยเฉพาะหุ่นยนต์รูปงูที่ทำท่าจะฉกลันรู้ด้วยมันตลกมากๆเลยแต่ถ้าเป็นงูจริงก็คงน่ากลัวเลยนะครับ ไปยังลูกมันดุอยู่ลูก
ห้องนี้คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี 3S ในการใช้งานในหลายด้าน เช่น ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เกษตรกรรม การวางผังเมือง และป้องกันภัยลันลุสนุกไปกับการปรับพื้นที่สูงต่ำด้วยตัวเอง ขุดทรายทำแม่น้ำ หรือก่อเป็นภูเขาสูง แผนที่ก็จะเปลี่ยนตามในทันที แนะนำมาเล่นกันนะครับ หนูไม่เอาน้ำหรอกนะไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำหนูไม่เอาน้ำเสร็จมันไม่เป็นระบบช้างหนูน่าจะเกาะสาม คิโบะโมดูลห้องทดลองอวกาศจากประเทศญี่ปุ่น เป็นแบบจำลองของสถานีอวกาศนานาชาติ มีหลายห้องเชื่อมต่อ และใช้ทรัพยากรร่วมกันเพื่อทดลองและสังเกตการอวกาศ ภายในโมดูลจำลองนี้ ให้บรรยากาศเหมือนขึ้นไปอยู่บนสถานีอวกาศจริงๆ และใครสงสัยว่าห้องน้ำบนสถานีอวกาศเป็นยังไง ก็มีให้ชมในคลิปนี้นะครับ แน่นอนว่าเราเก็บไม่ครบทุกโซนนะครับ เพราะว่าลันรู้อยากไปเล่นน้ำที่โรงแรมแล้ว และแม่แต่ก็หิวสุดๆ แต่ดีใจที่เราได้มาก่อนปิดปรับปรุง คาดว่าจะกลับมาเปิดทำการใหม่อีกครั้งในปี 2569 หรือปีหน้านะครับ ครอบครัวเราจะกลับมาแน่นอน เพื่อสัมผัส Space Imperium เวอร์ชันใหม่ ที่จะยิ่งใหญ่และอลังการกว่าเดิม แต่ตอนนี้ขอไปทานข้าวกลางวันก่อนนะครับ หลังจากที่พาลันรู้ไปสนุกกับการเรียนรู้เรื่องอวกาศที่อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศกันเต็มอิ่มแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางต่อมุ่งหน้าสู่พัทยาเหนือ ใช้เส้นสุขุมวิทขับตรงมาเรื่อยๆ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมือง ผ่านเทอร์มินอล 21 กับวงเวียนปลาโลมา ตรงนี้รถจะติดนิดหน่อยนะครับ ถึงพัทยาแล้วเย้ พอถึงโค้งหัวหาดพัทยาเหนือ วิวทะเลสวยมากๆ น้ำทะเลตัดกับท้องฟ้า สดใสมาก ตอนขับผ่านนี่บรรยากาศดีจริงๆ มาพัทยาทีไรถึงจะแวะพักพัทยาใต้หรือหาดจอมเทียน เราก็มักจะขับมาดูวิวตรงนี้ก่อนเสมอ เหมือนเป็นจุดที่บอกว่าเรามาถึงพัทยาแล้วนะ พอพ้นโค้งมาอีกหน่อยนะครับ ก็ถึงโรงแรมอมรีพัทยาที่เราจะพักกันในทริปนี้ วันนี้แขกเยอะเป็นพิเศษ ต้องรอเช็คอินกันนิดหน่อย แต่ไม่เป็นปัญหาเลย เพราะที่นี่จัดการดีมากๆครับ
ระหว่างรอก็มีน้ำสมุนไพรเย็นๆเสิร์ฟดื่มให้สดชื่น ส่วนลันลุก็ไม่อยู่นิ่งเลยครับ วิ่งเล่นไม่หยุดดูท่าทางเธอจะตื่นเต้นน่ะอ้อด้านหลังโรงแรมมีอาคารจอดรถด้วยนะครับ สะดวกมากที่จอดเยอะเลย ได้กุญแจห้องแล้วครับ ไปดูห้องพักกันเลย พอออกจากลิฟต์ชั้น 6 เดินตรงไปอีกหน่อยจนสุดทาง ห้องเราก็อยู่ตรงนั้นพอดีเลยครับ เป็นห้องริมซะด้วย ดีใจครับที่ได้ห้องริม เพราะวิวจะกว้างกว่าห้องทั่วไป เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ชอบเลย ห้องใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะ ตกแต่งด้วยโทนสีอ่อนๆอบอุ่น ดูเรียบง่าย แต่มีสไตล์น่าอยู่มากๆ ห้องมีหน้าต่างบานใหญ่ พอเปิดม่าน แสงธรรมชาติก็ส่องเข้ามาเต็มๆ สดใสทันทีแต่วิวตรงนี้จะเป็นด้านหลังโรงแรมนะครับ มันไม่ได้คิดขับเลยอ่ะเนี่ยห้องสวยมากค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบหมดนะครับ มีโต๊ะเล็กๆไว้ให้ทำงานด้วย ทุกอย่างพร้อมมาก มาแต่ตัวกับเสื้อผ้าก็อยู่ได้เลยสบายๆ แต่แอบเสียดายนิดนึง อยากให้เป็นสมาร์ททีวีไว้ดูซีรีส์ก่อนนอน แต่ตอนนี้ยังเป็นทีวีปกติอยู่นะครับลันลูก็ถูกใจห้องนี้ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาแล้ว วิ่งเล่นไปทั่วห้อง ชอบไปหมด ทั้งเตียงนุ่มๆ โซฟานั่งเล่น แล้วก็อ่างน้ำขนาดใหญ่อยู่หลังเตียง ถ้าฝนตกก็เล่นน้ำตรงนี้ได้เลย ห้องนี้ห้องอะไรมาสิ หนูจะนอนในห้องนี้ใช่ไหมอย่าเพิ่งเล่นสวนวิวสวยจริงๆ ต้องจากระเบียงนี่เลย มองลงไปเห็นสวนน้ำขนาดใหญ่ตรงกลางโรงแรม มีทั้งสไลเดอร์ เครื่องเล่นน้ำ แล้วก็มีต้นไม้สีเขียวล้อมรอบ ดูสดชื่นที่สุด มองไปไกลๆ ยังเห็นทะเลพัทยาโผล่มานิดๆด้วย ได้ฟิลพักผ่อนเต็มที่เลยครับ พักหายเหนื่อยกันได้แป๊บเดียว หลันลูกก็เริ่มอ้อนแล้วครับ ตอนนั้นผมกะว่าจะเอนหลังพักสายตาจากการขับรถเสียหน่อย แต่ก็ พ่อจ๋าไปเล่นน้ำกัน ไปกันลูก เปลี่ยนชุดเลย สุดอับ วันนี้แดดก็ยังดีอยู่ พรุ่งนี้ฝนอาจจะตกก็ได้ งั้นเล่นวันนี้เลยละกัน เราอยู่กันทั้ง3 วัน เดี๋ยวไปดูสวนน้ำไฮไลท์ของโรงแรมนี้กันนะครับ A few moments later. ไปได้ยัง ไปเลยลูกไป มาใจ ลึกเปล่า ยืนได้ใช่ไหมมานี่เลย พ
ไปตรงนู้นกันไปตรงนู้นกันหน้าไปตรงนู้นกันน่ะเห็นทะเลนิดหน่อยนะ อยู่ใกล้ๆหนูก็โหลดดิ ชอบไหมโรงแรม ค่ะ หนูไหว้ไปถึงแม่เลยไหมแต่พ่อจะถ่ายตามหนูไหว้ไปที่แม่พ่อจะถ่ายตามอ่ะ ไม่ได้หนูเหนื่อย ก็เหนื่อยก็ยืนสิลูกเกาะพ่อ ถ้าก็เดินตามหนู เดี๋ยวเราไป ใกล้ๆเลย ไม่พ่อต้องถ่ายอยู่ไปข้างหลังไปใกล้แล้วนี่ก็ใกล้แล้ว ไม่เลย ไป หนูอยากเล่นสไลเดอร์ไหม ทำไมมันไม่เล่น ฮะ ไม่ดื่มนี่ครับ จุดที่หลาย ๆ ครอบครัวต้องแวะมา และนี่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ คือสวนน้ำขนาดใหญ่ของโรงแรมอมรีพัทยาครับสระว่ายน้ำเขาอยู่ใจกลางโรงแรมเลย พื้นที่กว้างมาก มีทั้งกิจกรรม และเครื่องเล่นทางน้ำให้เด็ก ๆ เล่นกันได้ทั้งวัน จริง ๆ แล้วสระที่นี่จะมีทั้งหมด 4 โซนนะครับ3โซนด้านในจะเป็นโซนสวนน้ำมีสไลเดอร์หลายขนาดให้เลือกเล่น ตั้งแต่แบบชิวๆสำหรับน้องเล็ก ไปจนถึงแบบสูงที่ผู้ใหญ่ก็ยังอยากลอง ส่วนอีกสระหนึ่งอยู่ด้านหน้าโรงแรม เป็นสระใหญ่สำหรับผู้ใหญ่นะครับบรรยากาศดีมากๆมองเห็นเส้นขอบฟ้าเล็กน้อย พอที่จะดูอาทิตย์ตกกันได้ครับ พ่อจ๋าไปเล่นสไลเดอร์อันนั้นกัน อันนั้นพ่อเล่นไม่ได้ค่ะ มันเล็กเกินไป เขาทำไว้ให้เด็กๆเล่นกันนะ งั้นหนูพาพ่อไปเล่นอันสูงๆนั้นก็ได้ อันนั้นก็ไม่ได้อีกลูก มันสูงเกินไป พ่อกลัวความสูงน่ะ พ่อขี้กลัว ก็พ่ออ้วนน่ะรันรู้ พ่อน้ำหนักเยอะ พอเล่นสไลเดอร์ทีนี้มันลงมาเร็วจีเลย พ่อกลัวนี่เรื่องจริงเลยนะ วิทยาศาสตร์ล้วน งั้นพ่อต้องไปลดความอ้วนแล้วล่ะ ๆ อันนั้นแหละยากที่สุดแหละ ต้องบอกเลยว่าสวนน้ำที่นี่เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กมากๆเลยนะครับ เด็กๆสามารถสนุกกันได้ ผู้ใหญ่ก็ผ่อนคลายได้เต็มที่ แนะนำนะครับผม เช้านี้เราลงมาทานอาหารเช้าที่โรงแรม ขอบอกเลยนะครับว่าอาหารอร่อยและหลากหลายมากๆ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับและรู้เจริญอาหารสุดๆ กินได้เยอะกว่าที่บ้านอีกครับ แต่เราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดู เพราะไม่อยากรบกวนแขกท่านอื่นๆนะครับ
เพียงแค่เห็นสองแม่ลูกนั่งหัวเราะคุยกันเบาๆ ก็รู้สึกมีความสุขแล้วครับ A few moments later. และถัดจากสวนน้ำไปอีกนิดก็จะเป็น The Tree House Kids Club ครับ ตรงนี้มีทั้งโซนอินดอร์และเอาท์ดอร์เลย ด้านในจะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นกันเพียบ ทั้งระบายสี เล่นบล็อก ต่อเลโก้ หรือทำงานศิลปะเล็กๆน้อยๆ สนุกมากๆครับ ส่วนโซนด้านนอกก็จะเป็นกิจกรรมออกแรงนิดหน่อย เช่น ปีนเชือก สไลเดอร์ หรือวิ่งเล่นบนสนามหญ้าเขียวๆรับลมสบายๆ พ่อจ๋าหนูอยากไปปีนเชือกอันนั้นจังเลยค่ะ ได้สิลูก แต่ถ้าใส่รองเท้าแตะแล้วปีนไม่ถนัด ถอดรองเท้าดีกว่านะล่ะลูก จะได้ปีนคล่องๆ แต่ลูกจะเข้าแล้ว ที่นี่ดีมากตรงที่ถ้าพ่อแม่อยากจะพัก หรือจิบกาแฟสบายๆ ก็สามารถฝากเด็กๆไว้กับพี่ๆสตาฟที่คิดคลับได้เลยนะครับ เขาดูแลน้องๆอย่างอบอุ่น และเป็นมืออาชีพมากจริงๆ วันนี้แดดดีมากๆเลย เดี๋ยวเราฝากรันรู้ไว้ที่คิดคลับสักพัก แล้วเราไปอัปเดตบรรยากาศชายหาดพัทยาเหนือกันนะครับ
ที่ชายหาดพัทยานี่นะครับ ตอนผมยังเป็นเด็กมันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับชายหาดบางแสนเลยครับแต่ตอนนี้ทรายจะเป็นแบบหยาบขึ้นเพราะช่วงหลายปีที่ผ่านมามีปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งครับจนบางช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำทะเลจะเข้ามาใกล้ถึงแนวเตียงชายหาดเลยทีเดียวจนในปี 2565 ทางกรมเจ้าท่าเลยได้เข้ามาทำโครงการถมทรายเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับเขาเสริมทรายให้ชายหาดกว้างขึ้นจากเดิมประมาณ10 เมตรเป็นราวๆ35 เมตรเพื่อช่วยรองรับแรงคลื่นและฟื้นฟูให้ชายหาดพัทยากลับมาสวยงามเหมือนเดิมอีกครั้งทรายที่นำมาถมในโครงการนี้ก็มาจากทิศตะวันตกของเกาะรางเกวียนนะครับซึ่งอยู่ห่างจากชายหาดจอมเทียนไปประมาณ15 กิโลรวมแล้วมีการเสริมทรายไปกว่า 60,000 ลูกบาศก์เมตรครับแต่ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนกิจกรรมทางน้ำที่นี่ก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมครับทั้งบานาน่าโบ๊ทพาราเซลหรือเจ็ตสกีเห็นแล้วก็รู้เลยว่าพัทยายังเต็มไปด้วยพลังของนักท่องเที่ยวจริงๆผมเองก็ยังแอบหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เห็นเจ้าปูเสฉวนหรือปูลมวิ่งอยู่ตามชายหาดพัทยาอีกครั้งนะครับเหมือนตอนที่ผมยังเป็นเด็กมันคงจะดีมากๆเลยเดินรับแดดรับลมร้อนกันมาสักพักแล้วเห็นเมฆฝนอึมครึมเริ่มใกล้เข้ามาขอไปรับลันลูที่คิดครับแล้วขึ้นห้องพักกันก่อนนะครับ A few moments later. ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับดีที่เรารับลันลูขึ้นห้องได้ทันเวลาก่อนฝนจะเทลงมาแม่แต่เลยได้จังหวะนี้นัดทำสปาของโรงแรมส่วนลันลูก็พักอยู่ในห้องดูการ์ตูนเล่นของเล่นเพลินๆส่วนผมเองไม่มีอะไรทำก็ออกมานั่งเล่นที่ระเบียงมองลงไปเห็นสวนน้ำด้านล่างถึงแม้ฝนจะตกหนักแต่แขกหลายคนก็ยังเล่นสวนน้ำกันไม่หยุดเลยครับเสียงหัวเราะของเด็กๆแข่งกับเสียงฝนเบาๆมันให้อารมณ์ความอบอุ่นและสนุกสนานอยู่นะครับเหมือนทุกคนไม่อยากให้วันหยุดนี้ผ่านไปเฉยๆยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าบรรยากาศที่พัทยามันมีชีวิตชีวาจริงๆไม่ว่าฝนจะตกแดดออกเมืองนี้ก็ยังคึกคักเสมอเหมือนมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกอยากยิ้มอยากพักอยากใช้เวลาช้าๆไปกับครอบครัวพอฝนเริ่มซาฟ้าเริ่มเปิดแสงแดดค่อยๆส่องทะลุเมฆออกมาผมเลยชวนกันไปต่อที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกในห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับเพียงขับรถออกมาแค่ไม่กี่นาทีระหว่างทางแสงเย็นสวยมากๆลันลูที่นั่งอยู่หลังรถก็คุยไม่หยุดเลยครับตั้งแต่เรื่องอาทิตย์ตกอาทิตย์ขึ้นดวงดาวแสงในจักรวาลที่ได้แรงบันดาลใจมาจากอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศที่เราเพิ่งไปมาเมื่อวานนี้ฟังแล้วอมยิ้มเลยครับผมรู้สึกดีที่เห็นลูกเริ่มสนใจสิ่งรอบตัวแบบนี้มันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้อย่างแท้จริงเลยครับพอถึงห้างเดินมาที่ฝั่งหน้าหาดก็จะเจอระเบียงชมวิวแบบพาโนรามาเลยครับลมทะเลพัดเย็นๆก
ลิ่นไอทะเลบางๆเห็นผู้คนเดินไปมาทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ เสียงเพลงข้างล่างดังคลอเบาๆบรรยากาศแบบนี้แหละครับคือพัทยาที่แท้จริงมีชีวิตชีวามีสีสันแต่ก็ยังอบอุ่นในแบบของมันผมนั่งมองท้องฟ้าที่เริ่มจะเปลี่ยนสีจากส้มทองมาเป็นม่วงอมชมพูเห็นพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าทุกครั้งที่เห็นช่วงเวลานี้ผมมักรู้สึกเหงาๆแบบอธิบายไม่ถูกมันเหมือนช่วงเวลาที่วันนี้กำลังเงียบลงชั่วขณะเราเลยอยู่ตรงนั้นถ่ายรูปคุยกับลันลุจนฟ้ามืดสนิทครับพอค่ำลงที่ชายหาดพัทยาก็ยังคึกคักเหมือนเดิมไฟตามแนวชายหาดเปิดสว่างไสวมีครอบครัวหลายบ้านมานั่งชมวิวทะเลยามค่ำคืนบางครอบครัวปูเสื่อง่ายๆบางกลุ่มเอาโต๊ะพับเล็กๆมาตั้งมีของกินง่ายๆเครื่องดื่มเย็นๆแล้วนั่งพูดคุยกันอย่างสนุกสนานมองไปในทะเลมืดๆก็เห็นเรือหลายลำเปิดไฟสีสวยลอยอยู่กลางทะเลแสงกระทบน้ำยามค่ำคืนมองแล้วเพลิดเพลินจริงๆครับใกล้ๆกันก็ยังมีร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้แค่ข้ามถนนเองสะดวกมากๆเสียดายรอบนี้เราไม่ได้เตรียมโต๊ะปิกนิกไปเลยครับรอบหน้าต้องไม่พลาดเพราะบรรยากาศแบบนี้มันน่านั่งยาวจริงๆแต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าไฟชายหาดที่เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนหรือเปล่าถ้าใครทราบคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับ ก่อนกลับกรุงเทพเราพาลันรู้ลงมาเล่นสวนน้ำอีกครั้งลันรู้ชอบมากๆครับเล่นสนุกกับเพื่อนใหม่วัยเดียวกันที่เพิ่งรู้จักกันในทริปนี้เองแต่เด็กๆเขาคลิกกันไวมากมีเสียงหัวเราะมีการนัดเจอรอบใหม่แล้วก็ทำการแอดไอโมกันอย่างตื่นเต้นมีมิตรภาพใสๆที่น่ารักดีจริงๆครับ
ริปพัทยาครั้งนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความสนุกและความประทับใจเหมือนทุกครั้ง และอีกสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดอีกอย่าง ก็คือพัทยาอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถไม่นานก็มาถึง ซึ่งพอเราอายุมากขึ้น การเดินทางไกลๆมันเริ่มเหนื่อยง่าย การได้มาทะเลใกล้ๆแบบนี้จึงเป็นความสุขพอดีสำหรับครอบครัวของผมครับสำหรับผมพัทยามักจะเป็นตัวเลือกแรกๆเสมอเวลาอยากพาครอบครัวมาเที่ยวทะเลและจนกว่าจะมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งผมก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งชายหาดพัทยาจะกลับมาสวยงามเหมือนในความทรงจำวัยเด็กของผมนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปท่องเที่ยวของครอบครัวของเรานะครับไว้พบกันใหม่ทริปหน้าครับผมAnd when the stars light up the sky, I'll find you there, we'll never die. Our moments live where shadows fade, in every choice we ever made. Until we meet again, my friend, this isn't where our story ends. Through every tear, through every mile, I'll carry you with every smile.